right, fire 'em up. We gon' dive and fly. It's time for ignition and straight up automobile pimping. Hey, true, bet that up for the track. รีวิวโมเดลรถ Greenlight Nissan Skyline GTR R34 ปี 1999 Brian O'Connor เวอร์ชันที่สุดแห่งความแรง สำหรับแฟนๆ FC ชาว Too Fast Too Furious แล้วถ้าจะให้พูดถึงรถคู่ใจที่เป็นภาพจำติดตาของตัวละครไบรอัน โอคอนเนอร์ที่หลายๆคนพูดเป็นเสียงเดียวกันคงจะหนีไม่พ้นเจ้า Nissan Skyline GTR R34 ปี 1999 สีเทาแพลตินัมมูฟที่มาพร้อมแถบคาดไวนิลสตริปสีฟ้าที่แค่ฉากเปิดตัวก็ทำเอาหลงรักในความหล่อของมันเลยทีเดียวรถคันที่ 4มาถึงแล้วไลออนและยังถือว่าเป็น Nissan Skyline คันแรกที่พอล วอลเกอร์ได้ขับมันในบทบาทของไบรอัน โอคอนเนอร์อีกด้วยถึงแม้ว่าจะเป็นสไตล์การแต่งรถที่ออกจะดูแปลกตาไปสักหน่อยในช่วงนั้นโดยการนำเอาลายเส้นแถบคาดที่ใช้ในรถ Muscle Car มาคาดในรถแต่ง JDM ก็เถอะแต่สำหรับมหาชนส่วนใหญ่และตัวแอดเองก็คิดว่ามันลงตัวและเท่สุดๆจริงๆค่ะบวกกับได้พอล วอลเกอร์ในภาค 2 นี้ที่กำลังปล่อยออร่าความหล่อมาเต็มๆยิ่งส่งเสริมความเท่ให้ทั้งคนทั้งรถไปในตัวจนถึงขนาดทำเอาแฟนๆที่มีรถ Nissan Skyline GTR R34 ต่างเอารถของตัวเองไปโมแต่งบอดี้ทำลวดลายสีแถบคาดติดไฟใต้ท้องรถให้เหมือนกันอย่างกับหลุดออกมาจากในหนังยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะซึ่งความเป็นมาของเจ้า Nissan Skyline GTR R34 ปี 1999 คันนี้ก็ต้องย้อนไปดูหนังสั้นอย่าง Turbo Charged Prelude ที่เป็นภาครอยต่อก่อนที่จะเข้า Too Fast Too Furious โดยเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ Fast and Furious 1 ที่ไบรอันได้ปล่อยดอมหนีไปจนตัวเขาเองก็ถูกประกาศจับจนต้องหนีไปเรื่อยๆและระหว่างที่หนีก็ได้แข่งกินเงินไปด้วยโดยใช้รถ Mitsubishi GTO สีแดงจนวันหนึ่งรถที่เขาใช้ก็ถูกตำรวจตามมาเจอจนตัวเขาต้องทิ้งรถไปและติดรถสาวมาลงที่เต็นท์รถมือ 2ในเท็กซัสก่อนที่จะมาต้องตาต้องใจเจ้า Nissan Skyline GTR R34 ปี 1999 ที่จอดโซมฝุ่นเครอะไปทั้งคันและควักเงินซื้อมันในที่สุดจากนั้นไบรอันก็ได้ใช้มันแข่งไปแต่งไปแถมยังพ่นสีใหม่ให้มันด้วยตัวเองซึ่งระหว่างทางไบรอันก็แข่งชนะกินเงินมาเรื่อยๆจนเดินทางมาถึงไมอามี่ก่อนจะเข้าสู่ตัวหนัง Too Fast Too Furious นั่นเองและทันทีที่เริ่มเรื่องเราก็จะได้เห็นไบรอันวิ่งไปที่โรงรถสตาร์ทเครื่องควบเจ้า Nissan Skyline GTR R34 ปี 1999 ซึ่งไปแข่งกินเงินอีกครั้งพร้อมแสงนีออนสีน้ำเงินใต้ท้องรถที่ดูเด่นสะดุดตาในยามค่ำคืนซึ่งการปรากฏตัวของเขาก็ทำเอาคู่แข่งต่างหน้าเหวอคาดว่าคงมีกิตติศัพท์อยู่พอตัวเลยทีเดียวโดยมันยังมาพร้อมกับฉากไฮไลท์หล่อๆอย่างการที่ไบรอันเร่งความเร็วจนถึงขีดสุดและกดอัดนอสคู่พุ่งทะยานข้ามสะพานที่ยกตัวสูงขึ้นลอยข้ามเหนือรถซูปราก่อนจะลงมาทำ power slide เข้าเส้นชัยแบบหล่อๆซึ่งตามข้อมูลได้ระบุว่าหนุ่มพอล วอลเกอร์เจ้าตัวได้ขอโชว์ฝีมือขับฉากนี้ด้วยตัวเองเลยทีเดียวแต่ทว่าน่าเสียดายค่ะที่รถคันนี้ไม่ได้มีบทบาทอยู่จนจบเรื่องเพราะไม่ทันไรมันก็โดนตำรวจยิงปืนไฟฟ้าใส่จนระบบรวนพุ่งเข้าชนจนรถเสียหายและถูกตำรวจยึดไปจอดนิ่งสงบอยู่ในลานจอดรถของกลางณกรมตำรวจไมอามี่
เอาละค่ะเกริ่นแล้วความเป็นมากันพอสมควรแล้วเราไปชมรีวิวโมเดลรถ Nissan Skyline GT-R R34 ปี 1999 สุดยอดของหายากในตอนนี้เลยดีกว่าค่ะโดยรถ Nissan Skyline GT-R R34 ปี 1999 Brian O'Connor Version ที่เราจะนำมารีวิวกันในวันนี้ไม่ได้เป็นงานของค่าย Jada Toys อย่างในคลิปที่ผ่านๆมานะคะแต่ว่าเป็นงานของค่าย Greenlight จากสหรัฐอเมริกาซึ่งก็จะมีผลิตกันหลากหลายสเกลทั้ง 1:64 1:43 1:24 1:18 และ 1:12 รวมทั้งยังได้ไลเซนส์การผลิตจากภาพยนตร์และซีรีส์ดังหลากหลายเรื่องอาทิ Fast and Furious John Wick Blue It และ Terminator ซึ่งชาว FC ก็สามารถเข้าไปชมโปรดักต์ต่างๆของทาง Greenlight ในเว็บไซต์ได้เลยค่ะซึ่งจุดเด่นของค่ายนี้ก็คือแพ็กเกจสายแข็งที่มีภาพประกอบค่อนข้างสวยงามมากๆสำหรับ 1:64 และ 1:24 แต่ในบ้านเราก็ค่อนข้างจะเฉพาะกลุ่มไม่ค่อยมีวางขายทั่วไปจะหาซื้อได้ก็ตามกลุ่ม Facebook หรือร้านที่นำเข้ามาขายตามตึกเมกาพลาซ่านั่นเองค่ะเอาละค่ะกลับมาที่รีวิวโมเดลรถ Nissan Skyline GT-R R34 ปี 1999 จาก Too Fast Too Furious ของเรากันต่อเริ่มจากกล่องด้านนอกที่เป็นกระดาษแข็งด้านมีภาพรถ GT-R R34 สินค้าจริงอยู่ตรงกลางกล่องมุมซ้ายจะเป็นโลโก้ Fast and Furious ถัดลงมาเป็นข้อความ with working LED cloud effects และมุมซ้ายล่างจะเป็นโลโก้ค่าย Greenlight ผู้ผลิตพร้อมตัวอักษร Brian 1999 Nissan Skyline GT-R BNR 34ถัดขึ้นมาอีกนิดจะระบุสเกลของตัวสินค้าว่าเป็นขนาด 1:18 ซึ่งจะใหญ่กว่าทุกคันที่เราเคยรีวิวมาก่อนหน้านี้ที่เป็นสเกล 1:24 มุมขวากล่องด้านบนเป็นโลโก้ Artisan โดยกล่องทั้ง 4 ด้านจะใช้ภาพเดียวกันส่วนฝากล่องด้านบนเป็นกระดาษดำด้านและมีโลโก้ Fast and Furious ขนาดใหญ่อยู่มุมซ้ายที่ด้านล่างกล่องมุมซ้ายระบุโลโก้ Greenlight ผู้ผลิตและที่ตั้งบริษัทรวมถึงแสดงรายละเอียดไลเซนส์ Fast and Furious ที่ได้รับมาอย่างถูกต้องจาก Universal Studio และยังมีโลโก้แสดงไลเซนส์จากทาง Nissan Motor Corporation Official License Product อีกด้วยตัวสินค้าผลิตใน Make in Chinaนอกจากนี้ยังมีชื่อเว็บไซต์ของทาง Greenlight แสดงอยู่ด้วยซึ่งเพื่อนๆสามารถเข้าไปได้ตามนี้เลยค่ะส่วนกรอบด้านล่างจะเป็นรายละเอียดเกี่ยวกับชนิดของถ่านที่นำมาใส่และข้อห้ามที่ไม่ควรทำเพราะตัวรถมีลูกเล่นที่สามารถเปิดไฟ LED มาให้ด้วยเมื่อเปิดกล่องเราก็จะได้พบกับโฟมที่ประกบเข้าหากันหุ้มกันกระแทกตัวรถกันมาอย่างแน่นหนาและเมื่อเรากรีดเทปใสที่ติดเอาไว้รอบๆจนเปิดโฟมกันกระแทกออกมาได้ก็จะได้พบกับเจ้า Nissan Skyline GT-R R34 ปี 1999 ที่มีฟองน้ำเป็นชิ้นๆใส่แทรกกันกระแทกที่ตัวรถมาให้อีกทั้งที่กันชนหน้าและกันชนหลังนอกจากนี้ที่ด้านบนกล่องโฟมยังทำหลุมใส่อุปกรณ์เสริมมาให้ด้วยก็คือสปอยเลอร์หลังของรถภาพตัวรถ Nissan Skyline GT-R R34 ปี 1999 เป็นสเกลขนาด 1:18 หรือราวๆ 26 เซนติเมตรผลิตจากไดแคสซึ่งก็คือมีส่วนผสมของเหล็กและพลาสติกทำให้มีน้ำหนักพอสมควรตัวถังภายนอก C-West ลงสีเทาแพลตินัมมุกทั้งคันพร้อมลวดลายแถบคาดไวนิลสตริปสีน้ำเงินที่มีการไล่เฉดมาได้อย่างสวยงามที่ด้านหน้าฝากระโปรงและด้านข้างตัวถังเรียกว่าถอดรายละเอียดจากรถที่ใช้แสดงจริงมาได้ทุกระเบียดนิ้วเลยค่ะนอกจากนี้ที่ฝากระโปรงหน้ายังมีใส่โลโก้จากชุดแต่งต่างๆมาให้แบบครบถ้วนทั้ง Spargo JBL HKS ที่ตรงนี้ต้องขอชมว่าเพ้นโลโก้ออกมาได้คมและมีรายละเอียดที่ดีมากๆทั้งตัวอักษรเล็กตัวอักษรน้อยที่ไม่มีสีเลอะให้เห็นแม้แต่น้อยค่ะดวงไฟหน้ารถทำมาเป็นแบบ2เลเยอร์ชั้นที่1เป็นพลาสติกสีเงินจำลองดวงไฟมาให้และครอบทับด้วยพลาสติกใสด้านนอกอีก1ชั้นในส่วนของไฟเลี้ยวเองก็เช่นเดียวกันเป็นสีส้มเคลียร์ใสทำให้ดูมีมิติสวยงามมากขึ้นทีเดียวที่กระจังหน้ารถก็ใส่ตราสัญลักษณ์ GT-R มาให้แบบเงางามเหมือนคันจริงยังไงอย่างนั้นเลยค่ะถัดมาจากสัญลักษณ์จะเป็นโลโก้ Turbonetics Turbocharger และถัดลงมาจาก Intercooler จะเป็นโลโก้ Motec รวมถึงที่ด้านข้างกันชนทั้ง2ฝั่งจะเป็นโลโก้ NX ในตัด Express และโลโก้ท่อดักอากาศของ K&N ต่อกันที่ด้านข้างตัวถังรถตรงช่วงด้านล่างหลังแก้มล้อหน้าก็ทำสัญลักษณ์ GT เล็กๆมาให้ด้วยลงสีมาอย่างดีมากๆค่ะและมาดูลวดลายแถบคาดกันแบบชัดๆอีกสักทีจะเป็นการไล่เฉดสีจากฟ้าอ่อนไล่ไปถึงสีน้ำเงินเข้มที่ท้ายรถต้องขอชมว่าความคมของเส้นแถบคาดที่ทำออกมาสวยคมสะใจดีมากค่ะ
ที่ปัดน้ำฝนที่กระจกหน้าและกระจกท้ายรถก็ไม่ละเลยที่จะใส่มาให้ด้วยถัดมาต่อกันที่ดีเทลท้ายรถสปอยเลอร์หลัง Flexibility ก็เพ้นสีน้ำเงินเคลือบเงามาให้เลยซึ่งตรงนี้กรีนไลท์ให้แยกมากับตัวรถสามารถถอดเข้าถอดออกได้ไฟท้ายรถทำมาเป็นแบบ2เลเยอร์ครอบด้วยพลาสติกใสสีแดงส่วนไฟวงกลมเล็กก็จะใช้พลาสติกใสอมส้มครอบมาให้เหมือนกันถัดลงมาเป็นโลโก้โตโยต้านอกจากนี้รายละเอียดที่ป้ายทะเบียนก็ถอดแบบจากในหนังออกมาทุกระเบียดนิ้วค่ะในส่วนของล้อแม็ก19 นิ้ว HRE CC6 แบบ6ก้านเคลือบโครเมียมมาให้แบบเงางามเมื่อมองทะลุเข้าไปด้านในจะเผยให้เห็นถึงคาลิเปอร์เบรกสีแดงทั้ง4ล้อสะดุดตารวมถึงใช้วัสดุยางที่ล้อทั้ง4เส้นแถมยังทำลวดลายดอกยางออกมาได้ละเอียดสุดๆมาดูต่อกันที่ใต้ท้องรถทางกรีนไลท์ก็เก็บรายละเอียดช่วงล่างเป็นลายเส้นมาให้ประมาณหนึ่งและท่อไอเสียไทเทเนียมจาก HKS ที่เคลือบโครเมียมมาให้แบบเงาแวบพร้อมด้วยประทับตัวอักษรรุ่นโมเดลรถที่ได้รับลายเส้นจากภาพยนตร์ Fast and Furious ของ Universal Studio อย่างถูกต้องถัดมาเป็นโลโก้ผู้ผลิตอย่างกรีนไลท์ในส่วนรอบๆใต้ท้องรถถ้าสังเกตดีๆเราก็จะเห็นรูเล็กๆจำนวนมากซึ่งนั่นก็คือรูของหลอดไฟ LED ที่ต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นทีเด็ดของรถโมเดลคันนี้เลยทีเดียวถัดมาที่เราเห็นเป็นฝาวงกลมขนาดใหญ่ก็คือรังฐานนั่นเองซึ่งฐานที่ใช้จะเป็นฐานกระดุม3โวลต์รหัส CR2032 2ก้อนพร้อมมีสวิตช์เปิดปิดติดตั้งอยู่ด้วยNissan Skyline GT-R R34 ปี 1999 จะมีจุดขยับที่สามารถเปิดปิดได้เพียงแค่ประตูซ้ายและประตูขวาเท่านั้นค่ะซึ่งการเปิดแต่ละทีก็ทำเอาหวาดเสียวมากๆเพราะต้องเอามือดันกระจกเพื่อให้ประตูนั้นเปิดออกเพราะตัวโมเดลไม่ได้ทำร่องมาให้สำหรับใช้นิ้วหรือว่าเล็บงัดได้เพราะอาจจะทำให้รถสีถลอกได้ในส่วนหูกระจกเองก็ยังเป็นพลาสติกแข็งต่างจากสินค้าโมเดลรุ่นใหม่ๆที่ใช้วัสดุยางเข้ามาผสมร่วมด้วยตรงนี้อาจจะหักเปราะได้ง่ายต้องระวังเป็นพิเศษค่ะในห้องโดยสารรถ Nissan Skyline GT-R R34 ปี 1999 ก็ถอดรายละเอียดมาจากในหนังแบบที่เราเห็นตอนไบรอันขับมาเลยค่ะทั้งไม้มาตรวัดต่างๆเกียร์เบรกมือที่ทำออกมาได้ละเอียดยิบมากๆเบาะสปาร์โคสีแบบทูโทนถังไนตรัส NX ถึง 3 ถังโรบาร์และพวงมาลัยสปาร์โคน่าเสียดายที่ทาง Green Light ไม่ได้ทำให้เจ้า Nissan Skyline GT-R R34 คันนี้สามารถเปิดฝากระโปรงเพื่อโชว์เครื่องยนต์หรือว่าเปิดฝากระโปรงท้ายรถได้แต่ลูกเล่นที่ชดเชยเข้ามาก็คือการเปิดไฟ LED สีฟ้าจำนวนถึง42หลอดที่ใต้ท้องรถแบบจัดจ้านจัดเต็มมาให้แทนค่ะถ้าพร้อมแล้วมาชมทีเด็ดกันเลยอย่างกับหลุดออกมาจากในหนังเลยค่ะสวยมากๆบทสรุปรีวิวของเจ้า Nissan Skyline GT-R R34 ปี 1999 Brian O'Connor เวอร์ชันคันนี้ถือว่าเป็นโมเดลรถอีกหนึ่งชิ้นที่คู่ควรจะมีเก็บสะสมเอาไว้ค่ะสำหรับสาว FC ของ Paul Walker และก็ตัวละคร Brian O'Connor รวมถึง GT-R R34 ที่ทาง Green Light ทำออกมาได้ดีมากๆทั้งดีเทลบวกกับวัสดุน้ำหนักสัดส่วนความสมดุลดีมากและยิ่งมาเจอลูกเล่นเปิดไฟ LED ใต้ท้องรถอีกเพราะถ้าลองเอามาเทียบกับงานของ Jada Toys แล้วจะเห็นความต่างกันแบบสุดขั้วมีความไม่สมส่วนอยู่พอตัวล้อใหญ่จนเบียดจนรถโหลดติดดินเลยทีเดียวแต่การจะหาเก็บสะสมตอนนี้ก็เป็นไปค่อนข้างยากค่ะเพราะทางผู้ผลิตอย่าง Green Light เองก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะผลิตซ้ำหรือว่า reproduct ออกมาขายใหม่จึงกลายเป็นของที่แรร์มากๆทั้งช่วงที่ออกมาจำหน่ายใหม่ๆราคาอยู่เพียงหลักพันแต่ตอนนี้ราคาใน eBay ตลาดโลกนั้นดีดพุ่งไปไกลแตะหลักหมื่นกันแล้วค่ะสำหรับสภาพสวยๆกล่องครบไม่ใช่แค่มีเงินแล้วจะหาได้จริงๆนะคะเพราะว่าใน eBay เองก็แทบไม่มีขายให้เห็นกันแล้วและสำหรับใครที่กำลังเล็งสั่งออนไลน์มาก็ต้องดูให้ดีค่ะเพราะว่าทาง Green Light ผลิตมา2รุ่นแบบเปิดไฟได้และเปิดไฟไม่ได้สังเกตได้จากกล่องที่มีหน้าตาและสีที่แตกต่างกัน
แต่ถ้าใครที่ต้องการจะหาซื้อแบบที่เปิดฝากระโปรงหน้าโชว์ดีเทลของเครื่องยนต์และเปิดฝากระโปรงท้ายรถได้ด้วยแอดก็แนะนำของค่ายจอยไรท์ที่สามารถตอบโจทย์นี้ได้แต่ว่าราคาก็แรงเอาเรื่องอยู่ค่ะแต่ก็จะไม่สามารถเปิดไฟใต้ท้องรถได้จุดนี้ก็คงต้องอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนแล้วล่ะค่ะแต่สำหรับแอดเองชอบลูกเล่นที่เปิดไฟได้เพราะว่ามันสวยเหมือนในหนังดีจริงๆค่ะยิ่งเอามายืนคู่กับฟิกเกอร์ไบรอันโอคอนเนอร์แล้วก็ยิ่งทำให้คิดถึงไปอีกส่วนฟิกเกอร์โมเดลของไบรอันโอคอนเนอร์ก็เป็นงานโมทั่วไปค่ะไม่มีจุดขยับสูงราวๆ10 เซนติเมตรซึ่งไม่ได้แถมมากับตัวรถนะคะสามารถหาซื้อแยกต่างหากได้ก่อนจากกันไปถ้าตัวละครไบรอันโอคอนเนอร์กลับมาร่วมปิดตำนานในฟาสต์10จริงๆอยากเห็นเขากลับมากับรถรุ่นอะไรมากที่สุดนอกจาก GTR R34 และเพราะอะไรดูคลิปจบแล้วอย่าลืมไปแวะกด Subscribe ช่องให้แอดกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆและก็เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องก้าวสู่แสน Subscribe โลเงินต้องมาแล้วจ้าขอบคุณ FC ทุกคนค่ะสำหรับชาว FC ที่ยังอินกับรถในหนัง Fast and Furious อยากจะหาโมเดลรถมาสะสมกันคนละคัน2คันแอดก็มีร้านมาแนะนำกันค่ะกับร้าน Kismo Model ค่ะทั้งสเกล1:24หรือว่า1:18สวยสมจริงตามรายละเอียดที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ Hey, true, bet that up for the track. We gon' take it to the top, and that's the truth. Truth hurts. Oh yeah. If you're broke but you're still pimping, drinking, smoking, then say, oh yeah, oh yeah. If you're ballin' by your bottles, then say, oh yeah. You can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.